ละศาสนา2,500วัดจะมีแต่ดวงตาพ่อเป็นเจ้าได้เฝ้าอยู่หายาปูยาสาพระนุ่มๆแน่นๆทั้งเด่นนองบอกไว้คิดต่อภาคบวชไม่บ่ได้จากเด้อกี่มือสิกอกลาสินเฝ้าน้ำการน้ำงานย่านแต่หนึ่งคือบ่ใส่โยมผู้ไปกินทานกะบ่ใส่ห้องเหลืองบ่หน้าตาคือแต่เก่าไปจังเพนมีแต่พ่อออกเผามีแต่แม่ออกเผาบ่คือเขาแต่เก่าดังว่าเป็นน้ำหยังละพี่น้องเป็นน้ำผักหรือน้ำโยมเบิ่งเราสมพอกันทั้งวัดว่าและทางบ้านโยมบ่ไปกินทานบ่เดือมใสดวงตาเท่ากับพ่อมีอยู่บ้านแน่ส่วนหลวงตาแก่กะคอยมองเบิ่งข้างเจ้าของบ้านเป็นจังไดละยับเข้ามาใส่กันให้มันพออยู่ได้เพื่อสืบต่อศาสนาอย่ามัวหวังอาทิตย์หลากและผลไม่ทนทำเราเว้าน้ำคนสมัยนี้เห็นพองเป็นข่าวป้ากันแตกยาวได้ยินข่าวบอกใบหวยแม่เป่าแดนหาบ่หัวซาหัววัดป่าย่ำเป็นบุญเป็นทานเปิดเครื่องอยู่บ่อนปีละครั้งก็บ่เห็นตีกองเห็นก็บ่เฝ้าเที่ยวไปเฝ้าหาอยู่ดอนนี่ก็เป็นตัวอย่างมองเห็นภาพสะท้อนว่าโยมห่วงแต่น้ำหวยคนหวังรวยแต่น้ำเบื่อคนมันผู้เธอแห่งเปลี่ยนหายจับอย่างมาก็ให้ทายละบายอย่างมาก็ส่งใบบอกโยมเป็นไงแนวบ่เว้าอยู่ความเก่าคนทางเที่ยวเข้าไปเล่าแผนพ่อป่านเดินบ้าบัดหาพาอยู่วัดบ้านแนวฉันเขากะบ่มีผู้ได้ฉันของดีแม่นผู้ปักกดทาอยู่หัวหน้าบ่เท่าจอยโยมไหนไปเพิ่นกะคอยเลข2ตัวอยู่รอบข้างทั้งบนล่างให้กดแต่งคนดวงเฮงกะไกลด้วยผู้ดวงสวยซ้ำทุกต่อละปล่อยหลวงพ่ออยู่วัดบ้านสัมมาแต่โยมโอ้ยเด้แฟนโอ้